ต้องทำใจให้สบายเพราะว่าการเรียนสมาธิคือการคลายเครียดฉะนั้นถ้าหากว่าทำให้เกิดเครียดขึ้นมาก็ไม่ใช่เรียนสมาธิแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่ฟังหลวงพ่ออธิบายอะไรต่างๆก็อย่าเครียดทำใจให้สบายเวลาที่หลวงพ่อคิดเขียนที่ออกมาเนี่ยจะทำใจให้สบายพอทำใจให้สบายแล้วก็ปฏิภาณก็ออกคนเรานั่นแปลกพอเวลาใจไม่สบายเนี่ยคนเคยมีสติปัญญาดีเนี่ยอธิบายรัดหมดเลยเสียทั้งที่คนนั้นก็เป็นคนที่มีปัญญาดีอะไรต่างๆแต่พอเครียดแล้วเนี่ยมันหายหมดเพราะอะไรเพราะว่าความเครียดอันนี้มันไปก่อความวุ่นวายให้กับใจเพราะว่าใจเป็นผู้ที่จะต้องสั่งการให้ปากของเราพูดอีกทีนึงเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดว่าใจนี้ได้รับการสับสนคำพูดมันก็เลยสับสนตามไปด้วยบางอาจารย์เนี่ยเวลาที่ไปเลคเชอร์ให้นิสิตนักศึกษาแต่ว่าก่อนจะไปเลคเชอร์นี่ทะเลาะกับใครไม่รู้ที่บ้านซะหน้าตาแดงไปหมดพอไปถึงโน่นความเครียดนะมันตามไปด้วยมันตามใจของอาจารย์หรือว่าโปรเฟสเซอร์คนนั้นไปพอไปถึงก็แทนที่จะไปอธิบายอะไรให้นิสิตนักศึกษาฟังก็เลยไปคลายความเครียดใช่เดี๋ยวไประบายให้นักศึกษาก็ทนไม่ไหวอย่างนี้เป็นต้นที่พูดมานี้ต้องการให้รู้ว่าความเสื่อมของสมาธิเนี่ยมันก็มาจากเหตุอันนี้เพราะว่าเหตุที่เกิดขึ้นจากความเครียดเนี่ยมันเป็นลักษณะของการเสื่อมสภาพเพราะว่าการเสื่อมสภาพนั้นมันมีในเมื่อใจของคนเราเนี่ยจะต้องใช้พลังงานการพูดก็ดีปฏิภาณก็ดีชวนะจิตก็ดีอันนี้ล้วนแล้วแต่ว่าจะต้องใช้พลังงานทั้งนั้นแต่ทีนี้พลังงานนั้นมันเกิดการเสื่อมสภาพไปเมื่อเกิดการเสื่อมสภาพไปแล้วเนี่ยพลังงานนั้นก็ใช้ไม่ค่อยได้สมาธิที่เราทำกันอยู่นี้ก็คือใจของเราเป็นผู้ทำสมาธิเมื่อใจของเราเป็นผู้ทำสมาธิในความเสื่อมสภาพอันเนี้ยมันจะต้องเกิดขึ้นจากการที่เราได้ละเลยในการกระทำเมื่อเราละเลยในการกระทำมากขึ้นแม้ว่าเราจะมานั่งสมาธิตั้งชั่วโมงหรือว่าอะไรก็ตามมันทำอะไรไม่ได้เพราะว่าความเสื่อมสภาพมันได้เกิดขึ้นมาก่อนหน้านั้นแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์ของหลวงพ่อถึงได้สัมผัสว่า
อจะนั่งสมาธินั้นอย่างเดียวย่อมไม่ได้เธอจะต้องทำสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้มันอยู่ในสภาพปกติหมายความว่าในวันหนึ่งเนี่ยเธอจะต้องไม่ให้สิ่งต่างๆเนี่ยที่มันยั่วยวนเนี่ยเข้ามายั่วยวนจิตใจที่ระมัดระวังท่านบอกว่าเวลาเดินบิณฑบาตตั้งแต่ไปจนกระทั่งกลับจากบิณฑบาตแต่ละครั้งเนี่ยเธอจงนับว่าได้เสียสติไปกี่ครั้งหรือสมมติว่าเราเดินไปบิณฑบาตอย่างเนี้ยพอเราเดินไปอย่างเนี้ยเราก็นึกเกินไปเลยไม่รู้นึกไปไหนลืมไปแล้วพอเราจะกำหนดว่าเราเดินบิณฑบาตแต่ว่าจิตใจมันเคลิ้มไปทางอื่นมันเคลิ้มไปเมื่อเคลิ้มไปแล้วก็ต้องนับมาถวายท่านวันนี้เคลิ้มไป90 ครั้งแล้วก็มาวันหลังท่านจะถามอีกวันนี้เคลิ้มไปเท่าไหร่120ทำไมมันเพิ่มหน่อยเพราะว่ามันตั้งใจไม่ทันไม่ได้แกต้องลดระดับในที่สุดเราก็ตั้งใจไปจนกระทั่ง120มันก็เหลือ100พอเหลือ100แล้วมันก็เหลือ90เหลือ90 80จนกระทั่งไม่เหลือเลยอันนี้เป็นวิธีการที่อาจารย์ท่านต้องการจะให้เราเนี่ยรักษาและเพิ่มสติให้มากขึ้นเมื่อมาพูดกันถึงเรื่องของการที่ทำให้สมาธิเสื่อมหรือว่าความเสื่อมนั้นเป็นทางที่เราจะต้องพูดกันเฉพาะทางที่มันจะเกิดเราพูดกันตรงนี้ก่อนเราพูดทางที่จะเกิดนี้มันก็มีอยู่ด้วยกันมันก็มีอยู่ด้วยกัน8 ทางด้วยกัน8 ทางนี้โดยย่อก็จะมีอยู่8 ทางที่ทำให้ความเสื่อมความจริงนั่นสมาธิที่เขาเรียกว่าพลังหลักอันนั้นมันไม่เสื่อมอยู่แล้วมันจะตายตัวอยู่แต่ทีนี้ที่มันเสื่อมไปนั่นเพราะพลังเฉลี่ยทีนี้ที่เราใช้อยู่ทุกวันเนี่ยเราต้องใช้พลังเฉลี่ยพลังหลักเราเก็บไว้อย่างเนี้ยเพราะฉะนั้นที่มันต้องสลายหรือที่มันต้องเสื่อมไปอะไรอย่างเนี้ยมันเกิดขึ้นจากพลังเฉลี่ยเพราะฉะนั้นความก้าวหน้าของสมาธินี่จะต้องอาศัยเติมพลังหลักนี่ให้เยอะๆหน่อยก็คือหมายความว่าต้องทำสมาธิให้มากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นทีนี้เมื่อเวลาที่เรารู้สึกว่าทำสมาธิทำไมจิตมันถึงไม่สงบอย่างนี้เป็นต้นก็จะต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งว่าที่จิตมันไม่สงบนั้นเพราะมันเกิดความนึกคิดเนี่ยความนึกคิดอันเนี้ยเราก็ได้รับคำอธิบายแล้วว่าแม้เราจะนึกคิดแต่จิตก็เป็นสมาธิแต่จิตที่เป็นสมาธิพร้อมทั้งความนึกคิดนั้นก็เรียกว่าสมาธิแต่ทีนี้ถ้าหากว่าสมาธิถ้าหากว่าสมาธิตื่นนั้นเป็นสมาธิแล้วทำไมจึงได้กล่าวว่าสมาธิจึงมีการเสื่อมได้
สมาธิมีการเสื่อมได้นั้นเราต้องเข้าใจตรงนี้ว่าการเสื่อมของสมาธินั้นคือเสื่อมพลังหลักไม่ใช่การเสื่อมพลังเฉลี่ยการเสื่อมพลังเฉลี่ยนั้นพอเวลาที่เราทำไปเนี่ยธรรมดาพลังเฉลี่ยเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องใช้อยู่ตลอดเวลาแต่บางทีก็ใช้ไม่หมดมันก็ยังเหลืออยู่บางทีก็ใช้หมดไปเลยอย่างนี้อย่างที่สมาธิธรรมชาติเนี่ยคืออย่างสมาธิธรรมชาติมันจะใช้หมดไปเลยแต่ละวันจะไม่มีการเหลือเรานอนวันนี้รุ่งขึ้นเราใช้เรานอนวันนี้รุ่งขึ้นเราใช้ก็หมดไปแต่ละวันคือหมายความว่าพลังที่เกิดขึ้นจากธรรมชาตินั้นมันจะมีแต่พลังเฉลี่ยคือมันมีแต่ได้มาแล้วก็ใช้ไปได้มาใช้ไปนั้นก็ยังจับหน้าไม่ถึงหลังเจอพอบ้างไม่พอบ้างทีนี้ส่วนสมาธิที่สร้างขึ้นนั้นที่เรียกว่าเป็นพลังเฉลี่ยนั้นมันใช้ไม่หมดแต่ละครั้งเนี่ยที่เราทำไปเนี่ยมันใช้ไม่หมดถ้าหากว่าคนทำทุกวันไปมันใช้ไม่หมดมันก็จะเหลือเอาไว้สำหรับที่จะใช้ในวันต่อไปทีนี้มันก็มีเกิดขึ้นว่าเราก็เลยไม่ทำสมาธิซะเช่นอย่างอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้เราทำสักวันเดียวหรือว่าอาทิตย์หนึ่งเราทำสัก2 วันยังเหลืออีก5 วันอันนี้หมดแน่นอนอันนี้พลังเฉลี่ยของเราก็จะต้องหมดแน่นอนเพราะว่าเราทำน้อยกว่าใช้เมื่อเป็นเช่นนั้นเราจึงเรียกว่าเสื่อมสมาธิเสื่อมเพราะว่าการทำเนี่ยมันไม่พอกับความต้องการมันเกิดเราเรียกว่าเสื่อมที่จริงแล้วสมาธิที่เราทำเป็นพลังหลักอยู่นั้นมันไม่มีเสื่อมมันคงที่ของมันอยู่อย่างนั้นทำเท่าไหร่ไปอยู่เท่านั้นทำเท่าไหร่ไปอยู่เท่านั้นเราตายไปเกิดชาติใหม่ก็ยังอยู่เท่าเก่าอันนั้นคือพลังทีนี้ส่วนพลังเฉลี่ยที่มันจะต้องสูญสลายตัวไปนี่อันนี้แปลว่าสมาธิเสื่อมอันนี้เป็นอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นอย่างที่มานพที่เป็นลูกศิษย์ของท่านพระมหากัสสปะมานพนั้นสามารถที่จะเข้าฌานได้ออกไปก็ได้ลองคิดดูว่าคนที่เข้าฌานแล้วก็ทำร่างกายนี้ให้ลอยขึ้นไปในอากาศได้นั่นมันไม่ใช่ธรรมดาเรียกว่าสัมผัสกับอธิสมานกายได้อย่าง100%มิฉะนั้นเราจะลอยไปในอากาศไม่ได้แต่ว่าแล้วทำไมมานพนั้นถึงได้เสื่อมเพราะว่ามานพนั้นเมื่อลอยไปในอากาศแล้วก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาวสวยกำลังเก็บดอกบัวอยู่ที่ในสระอย่างนี้จิตนั่นมันได้หายวับไปเกิดความรักขึ้นมาในทันทีพอเกิดขึ้นมาพักเนี่ยพลังเฉลี่ยนี่จะหมดแล้วพอหมดก็ตกดินแต่ถึงยังไงตกกระดูกก็ไม่หักเพราะว่ามันค่อยๆลง เป็นเรื่องของฌานทีนี้เมื่อมานพนั้นไปได้เสียกันกับผู้หญิงคนนั้นแล้วก็หมายความถึงว่าแต่งงานกันอันนี้ก็ถือว่าพลังเฉลี่ยนั้นได้สูญสลายตัวไปหมดแล้ว ต่อมาทำมาหากินไม่เป็น
ก็ต้องไปขโมยของเข้ามาในที่สุดมันขโมยมากเข้เขาจับได้พอเขาจับได้แล้วทำไมไม่ห่อเพราะว่าฌานเสื่อมหมดแล้วหมดแล้วห่อไม่ได้ก็เขาก็จับไปตัดสินประหารชีวิตเมื่อตัดสินประหารชีวิตก็ต้องเข้าตะแลงแกงแล้วก็มัดพาแล้วก็เปลี่ยนที่เพชฌฆาตจะตัดต่อทันใดนั้นท่านพระมหากัสสปะท่านก็สงสารลูกศิษย์ท่านว่าจะต้องถูกประหารชีวิตซะแล้วท่านก็เดินแอบไปแล้วท่านก็ไปกระซิบบอกว่านี่มานพจิตของเธอเคยทำยังไงแล้วเธอทำไมถึงไม่ทำพูดเท่านั้นนะไม่ได้พูดมากอะไรแล้วท่านก็เดินหนีไปในขณะนั้นนั่นแหละด้วยอาศัยพลังหลักทีนี้เริ่มก่อตัวขึ้นมาเป็นกำลังเมื่อก่อตัวขึ้นมาเป็นกำลังแล้วพลังเฉลี่ยก็เพิ่มขึ้นในบัดนะคือในวินาทีนะพอเพิ่มขึ้นมาในวินาทีนั้นก็เข้าฌานได้เหมือนเดิมพอเข้าฌานได้เหมือนเดิมสัมผัสอธิสมานกายได้เต็มที่ก็ในเครื่องพันธนาการก็หลุดหมดออกขึ้นไปบนอากาศได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้ความเสื่อมนั้นเสื่อมเฉพาะพลังเฉลี่ยฉะนั้นพลังหลักนี้ของมานพไม่ได้เสื่อมแม้ว่าคนที่ทำผิดเช่นอย่างพระเทวทัตนั้นทำกรรมอันหนักมากมายรอบฆ่าพระพุทธเจ้ากลิ่งหินจะให้มาทับพระพุทธเจ้าจ้างนะพวกแม่นปืนสมัยนั้นก็คือพวกแม่นธนูไปยิงพระพุทธเจ้าสารพัดที่จะทำตลอดจนกระทั่งแยกคณะสงฆ์ออกจากพระพุทธเจ้าและในที่สุดพระเทวทัตก็ต้องรับกรรมแผ่นดินสูงคือฝังทั้งเป็นลงไปในนรกแต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ได้พยากรณ์พระเทวทัตว่าอีกเท่านั้นปีพระเทวทัตก็จะได้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเหมือนกันก็แสดงว่าพลังหลักที่พระเทวทัตทำเอาไว้นั้นไม่ได้สูญสลายตัวไปไหนยังอยู่ตามปกติยังอยู่ตามปกติเพราะฉะนั้นเมื่อพ้นจากกรรมนั้นมาแล้วพลังหลักนั้นก็ตามมาให้ได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นในการเสื่อมของสมาธินั้นในที่นี้จึงได้บอกไว้ว่าพลังเฉลี่ยที่เสื่อมพลังหลักไม่ได้เสื่อมแม้ว่าจะไปทำผิดสารพัดที่ทำผิดแต่ว่าพลังหลักนี้จะสลายตัวไปไม่ได้ทีนี้หนทางเสื่อมไว้โยกกล่าวว่าในที่นี้ข้อที่หนึ่งคือศรัทธานั้นหมายถึงความเชื่อถึงความเป็นจริงที่ว่าความมีสมาธิมีคุณต่อเราจริงเป็นสิ่งที่ให้ประโยชน์ป้องกันการวอกแวกของใจมีปกติเพราะใจของเรามีปกติชอบระแวงในลักษณะต่างๆโดยคิดว่าไม่ใช่โครงการอะไรที่เราจะมาทำสมาธิเพราะเราคิดว่าสมาธินี่อาจจะเป็นเรื่องอดิเรกไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นที่จะต้องทำอันนี้มันจะผุดขึ้นมาในใจของเราเมื่อมันผุดขึ้นมาในลักษณะเช่นนี้แล้วเนี่ยศรัทธาตัวข้อที่หนึ่งเนี่ยจะเริ่มอ่อนตัวลงเมื่อเริ่มอ่อนตัวลงแล้ว
ในการทำสมาธิก็จะไม่ได้ทำบางทีอาจเลิกไปเลยหรือบางทีก็ทำบ้างแต่เล็กน้อยอย่างนี้นี่คือข้อที่หนึ่งที่จะต้องควรระวังแก่ผู้ที่ทำสมาธิเพื่อไม่ให้จิตของเราเนี่ยมันอ่อนกำลังตัวนี้คืออ่อนตัวศรัทธาคือความเชื่อทีนี้ก็มาถึงข้อที่สองคือความลังเลหมายถึงความไม่แน่ใจในไม่แน่ใจว่าการประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เพื่ออะไรกันมีจำเป็นที่จะต้องมาใช้เวลาให้เสียไปโดยใช่เหตุที่ว่าเป็นความไม่มีอะไรเป็นเรื่องเหลวไหลไม่เห็นว่าการจะทำอย่างนี้ดีหรือเราอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องทำเรื่องอันนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรมันเกิดขึ้นจากผลคือผลงานสมาธิเนี่ยมันก็เป็นงานอันหนึ่งว่างานอันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องปรากฏผลออกมาถ้าหากว่าไม่ปรากฏผลออกมาเนี่ยมันจะมีอะไรหลายอย่างที่ประดังกันเข้ามาในใจของเราเนี่ยทำให้เกิดความลังเลที่เรียกว่าวิจิกิจฉาแต่ความสงสัยอะไรต่ออะไรมันจะเกิดขึ้นมาเพราะว่าใจของคนเราเนี่ยมันชอบระแวงแล้วก็ชอบที่จะคิดสเปะสปะอะไรตามเรื่องของใจเมื่อเป็นเช่นนั้นความสงสัยก็เกิดขึ้นเพราะผลงานมันไม่ออกมาอย่างที่เราทำการค้าอย่างนี้เราทำอย่างนี้มันต้องได้กำไรฉะไหนมาขาดทุนมันก็ต้องเกิดการลังเลสงสัยว่าพฤติกรรมที่เราทำนี่มันถูกต้องหรือไม่เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ผลงานที่เราดำเนินการสมาธิอยู่ทุกวันนี้จะเป็นเครื่องยึดมั่นมาให้ความลังเลสงสัยนี้เกิดขึ้นมาได้ทีนี้มาถึงข้อที่สามคือการถอดใจหมายถึงหมดกำลังใจที่จะเสียสละเพื่อการนี้เพราะงานอื่นเรายังมีอีกมากทำไปก็มีแต่เหน็ดเหนื่อยหาทางทอดทิ้งล้มเลิกการจะทำนี้โดยคิดว่าเราอิสระจะทำก็ได้ไม่มีใครมาบังคับเราแค่หมายความว่าอย่างคนที่ไปทำการค้าเนี่ยทำไปทำมาก็มีแต่ขาดทุนถอดใจไม่ทำซะดีกว่าพอไม่ทำแล้วทีนี้มันก็ไม่ได้ในที่สุดก็สิ้นเนื้อประดาตัวอะไรก็สุดแล้วแต่เรียกว่าหรือเราทำราชการอย่างนี้ทำไปทำมาเห็นมันได้ดิบได้เดียอุตสาห์ทำดีเกือบตายแต่ก็ไม่เห็นขึ้นให้เราแล้วสักอย่างเลยนี่เป็นต้นถอดใจดีกว่าลาออกอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรื่องของสมาธินี่ก็เหมือนกันพอทำไปเราคิดว่าแต่นั่นอาจารย์ก็บอกนั่นนี่ก็อาจารย์ก็บอกเราก็ไม่เห็นมันได้เรื่องสักทีแล้วเรียกว่าไม่เอาอันนี้ก็คือเป็นหนทางเสื่อมที่สามที่มันจะทำให้เราเนี่ยสมาธินี่จะต้องถอยถดลงไปแล้วทีนี้มาข้อที่สี่คือตัวมารตัวนี้เกิดขึ้นกับจิตมีความปริวิตกนานับประการว่านี่เป็นทางทำให้เรามีแต่เศร้าไม่เห็นสนุกเพลิดเพลินอะไรปวดเมื่อยเปล่าเห็นความสิวิไลแสงสีสันสวยงามต่างๆที่ทำให้เกิดความรื่นเริงบันเทิงใจสวรรค์ก็คือความสวยสุขไม่ต้องทำอะไรให้เหนื่อยยากอันนี้เป็นความคิดนะที่เขียนเอาไว้ตรงนี้คือความคิดในใจเขาเรียกว่า
มารนี่มันมีอยู่5 อย่างขันธมารกิเลสมารเทวบุตรมารอภิสังขารมารอะไรอย่างนี้เป็นต้นพวกมารเหล่านี้ในใจเนี่ยมันคิดว่าถ้าเป็นขันธมารก็คือความเจ็บความปวดเมื่อเจ็บปวดแล้วก็เลิกทำดีกว่าก็เรียกว่าพวกขันธมารพวกกิเลสมารก็มีแต่คิดว่าอันไหนมันแสงสีสวยๆเราไปที่นั่นดีกว่าที่จะมาทำในสิ่งที่มันลำบากอันนี้ก็เรียกว่ากิเลสมารหรือว่าเทวบุตรมารก็นึกถึงสวรรค์ทำบุญนิดหน่อยก็ได้ไปสวรรค์เรื่องอะไรจะต้องมาทำสมาธิอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่ว่ามารนั่นน่ะคือสิ่งที่มันมาขวางกั้นหนทางอันนี้ที่ก็เรียกว่าอธิบายว่ามารมีแค่นี้มันไม่ใช่แค่นี้มันมีเยอะบางทีก็มีพวกนินทากาเลนินทาว่าพวกเราเนี่ยเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เกิดความน้อยใจอะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นพวกมารหรือว่าโยก็มีพวกที่เข้ามาเป็นแกะดำต่างๆเหล่านี้คอยยุยงส่งเสริมให้เกิดความแตกร้าวพวกนี้ก็คือพวกมารเท่านั้นทีนี้มาถึงอันดับ5คือการขัดวันประกันพรุ่งอันนี้คงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากเราคงจะต้องเข้าใจกันอยู่แล้วว่าทีนี้ข้อ6คือความเกลียดค้านอันนี้ก็คงไม่ต้องอธิบายอะไรมากสำหรับข้อ7นี่ความหมดอะไรตายอยากตรงนี้ต้องอธิบายหน่อยเมื่อกล่าวมาถึงเช่นนี้แล้วดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่โตแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตมันเป็นเรื่องเพียงธรรมดาเพราะอะไรเพราะว่าเมื่อเราทำสมาธิเหมือนธรรมดาเพราะยิ่งทำก็ยิ่งสบายเมื่อความสบายเกิดขึ้นในใจเราก็ชอบใจในสิ่งนั้นก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นถ้าผู้ทำสมาธิถึงขั้นสบายแล้วก็ยากจะล้มเลิกแม้ว่ามารด้วยสิ่งใดๆจะมาชวนไปในทางอื่นใจจะไม่ไปเมื่อใจไม่ไปทุกอย่างก็ต้องตามใจส่วนผู้บำเพ็ญที่ยังไม่พบกับความสบายนั่นแหละต้องฝืนทำอันว่าการฝืนทำนั่นเองที่เรียกว่ามุมานะขยันหมั่นเพียรฉะนั้นแม้ทางเสื่อมจะเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้พบสมาธิแล้วก็เพียงชั่วคราวเท่านั้นในข้อนี้ถ้าหากว่าผู้ทำสมาธิเนี่ยทุกคนเนี่ยจะต้องยอมรับว่าสมาธิเนี่ยมันต้องเกิดขึ้นมาจริงๆมันไม่ใช่ว่าทำแล้วไม่เกิดทุกคนก็ต้องเกิดเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ยการที่จะไปล้มความตั้งใจของผู้ทำสมาธินั้นยากมันจะต้องมีการทำต่อไปแต่คำที่ว่าหมดอะไรตายอยากนั่นก็หมายความว่าเราไม่เอาแล้วยกเลิกกันไปอย่างนั้น ส่วนข้อที่8ที่ว่ากิจการประจำวันเพราะการงานทั้งปวงเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อความเป็นอยู่ของครอบครัวและสังคมกิจการนั้นย่อมมีการกระทบกระเทือนอยู่ตลอดเวลาเราจะทำการทำงานอะไรต่างๆมันก็จะต้องเป็นเรื่องหนึ่งเพราะว่าเราอาจจะทิ้งงานไม่ได้หรือว่าอาจจะมีงานอะไรต่อเนื่องหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็เหนื่อยพอเหนื่อยแล้วจะหาเวลามาทำสมาธิอีกก็เกิดความไม่อยากจะทำเรื่องเป็นอย่างนั้นดังนั้นจะอ่านชิ้นนี้ฟังไปเฉลยว่าความลดระดับนั้นจะต้องเกิดกับในทุกๆอย่างซึ่งทุกคนจะต้องทราบด้วยตนเองดังนั้นสมาธิจึงเป็นสิ่งหนึ่งที่จะอยู่ในสภาพนั้นๆด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นต้องสร้างผลงานของสมาธิให้ปรากฏอย่างเด่นชัดในตนของตนเพราะผลงานนั้นจะเป็นสิ่งประทับใจอันเป็นธรรมชาติหล่อเลี้ยง
ให้จิตใจบังเกิดขึ้นซึ่งพละกำลังหมายความว่ามีกระใจเมื่อบุคคลทำงานสิ่งใดแล้วมีความมุมานะความเสื่อมจากงานนั้นก็จะลดระดับตรงกันข้ามถ้าขาดกำลังใจก็จะทำให้เกิดให้เริ่มลดระดับของผลงานจนถึงเสียงานสมาธิอาจถือว่าเป็นงานอดิเรกเมื่อเข้าใจเช่นนี้ก็จะทำให้คิดว่าทำก็ได้ไม่ทำก็ได้เป็นความประมาทหากเป็นเช่นนี้ความเสื่อมก็เริ่มเข้ามาจนถึงกับเกิดการสูญสลายตัวลงความเสื่อมสภาพย่อมแสดงให้เห็นว่ากำลังเดินไปสู่ความผิดหวังด้วยเหตุดังกล่าวจึงต้องอาศัยความมั่นคงของใจแต่ละบุคคลที่จะเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งมิให้ความเป็นเช่นนั้นปรากฏขึ้นเราอาจจะมองดูบุคคลที่ทำงานสำเร็จในแต่ละบุคคลนั้นเขาต้องใช้พละกำลังเท่าไรจึงสำเร็จเขาต้องใช้ยุทธวิธีต่อสู้เพื่องานของเขาอย่างสุดเหวี่ยงคือสุดกำลังที่เขามีอยู่จึงจะสำเร็จงานได้อย่างไรก็ตามสมาธิคือสิ่งหนึ่งที่ทำให้เกิดความเยือกเย็นสบายพร้อมทั้งให้บังเกิดความเฉลียวฉลาดตลอดถึงทำให้มีการคล่องตัวในกิจการนั้นด้วยเหตุนี้จึงทำให้เขาพบกับความสำเร็จป้องกันความเสื่อมของสมาธิได้เป็นอย่างดีภัยที่เกิดขึ้นจากความเสื่อมของสมาธิที่เป็นประการสำคัญนั่นคือจุดยืนต้องมีความแน่วแน่ไม่แปรเปลี่ยนเนื่องจากจุดยืนที่งอนแง่นทำให้เขาเข้าสมาธิโดยความลังเลจับโน่นฉวยนี่หรือว่าจุดยืนไม่แน่เสียแล้วเมื่อเป็นเช่นนั้นก็จะพบกับจุดพลังอำนาจได้อย่างไรเมื่อทำไปก็ยิ่งเรือนเลยทำให้ถอยศรัทธาความเสื่อมก็จะเริ่มเข้ามาอย่างสง่าผ่าเผยเป็นอันว่าถึงจุดจบเลิกลาจากการทำสมาธิไปเลยเรียกว่าเป็นการหมดโอกาส แต่ถ้าจุดยืนมั่นคงตรงจุดพลังอำนาจแม้ขณะแรกยังไม่เห็นแม้จะเป็นเหมือนเรือนรางแต่จุดยืนไม่ผันแปรทำให้การแสวงหาสมาธิให้เป็นรวมกำลังได้อย่างเหนียวแน่นการพบจุดพลังอำนาจจึงไม่เป็นแค่นึกเอาเท่านั้นแต่เขาจะถึงจุดพลังอำนาจได้อย่างแน่นอนทั้งนี้เพราะว่ามีจุดยืนที่แน่วแน่เพราะจุดที่สำคัญของสมาธินั้นอยู่ที่จุดพลังอำนาจแต่ว่าจุดพลังอำนาจนั้นทำไมมันถึงยากเย็นเข็นใจหนักหนาและทำไมถึงมองไม่เห็นอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราก็คงจะมีความลังเลกันพอสมควรแต่ว่าไม่ต้องลังเลเพราะว่าถ้าเรามีจุดยืนว่าเราจะต้องพบจุดพลังอำนาจนี้ให้ได้ไม่เวลาใดก็เวลาหนึ่งเพราะจุดพลังอำนาจนั้นไม่ใช่จะลึกจนเกินไปจนกระทั่งมองไม่เห็นหรือว่าจะเป็นเรื่องที่เหลือวิสัยเพราะการแนะนำต่างๆเนี่ยตั้งแต่การแนะนำเรื่องสมาธิตามลำดับมาเนี่ยหลวงพ่อไม่ได้พูดในสิ่งที่ทำไม่ได้พูดเฉพาะสิ่งที่ทำได้ทำไม่ได้เราเอาไว้พูดกันตอนหลังๆแต่ว่าถึงยังไงก็ตามทุกอย่างที่อธิบายให้ฟังนี่เป็นส่วนที่ทำได้ทั้งนั้นไม่ใช่เป็นส่วนที่เหลือวิสัยของคณะนักศึกษาทั้งหลายแม้จะเป็นฆราวาสมีกิจการงานมากมายก่ายกองแต่ว่าสิ่งที่อธิบายมานี้ล้วนแต่เป็นสิ่งที่สามารถที่จะทำได้ดังนั้น
หากเขาพบจุดพลังอำนาจเมื่อไรเขาผู้นั้นจะมีความมั่นคงในสมาธิท่านก็จะแปลสภาพเข้าสู่ความยิ่งใหญ่ในสมาธิได้เพราะฉะนั้นผู้ที่ทำสมาธิเขาจะมีจุดยืนที่แน่นอนและจุดยืนนี้เรียกว่าเป็นภัยเราให้ชื่อว่ามันเป็นภัยเป็นภัยที่ตัวสำคัญสำหรับจุดยืนอันนี้ถ้าทิ้งจุดยืนอันนี้เมื่อไรก็เรียกว่าค่อยลดระดับเสร็จแล้วถ้าจุดยืนยังอยู่ยังเดินหน้าต่อไปสู่ความสำเร็จวันนี้ก็เอาตอนนี้วันนี้วันอะไรจบซะแล้ววันศุกร์กำลังจะถึงสำคัญแรกข้อ11เนี่ยข้อ11แล้วมาว่ากันเราวิ่งหน้าเอาให้ช่ำเลยมีทั้งอธิสมานกายมีทั้งฤทธิ์เดชทำหน้าว่ากันเดี๋ยวจะต้องเอาอย่างนี้ก็ได้พอเราทำได้สำเร็จจริงๆหมายความว่าต่างคนต่างทำถึงจุดพลังอำนาจมาถึงก็ไม่ต้องขึ้นแล้วบินนะ